อัลเฟรด เวเกเนอร์ได้เสนอแนวคิดที่ว่าในอดีตทวีปโลกเคยเป็นผืนแผ่นเดียวกันมาก่อนเรียกว่าพันเจียคำว่าแพนหมายถึงทั้งหมดและคำว่าเจียหมายถึงโลกในภาษากรีกโบราณต่อมาได้มีการแบ่งมหาทวีปออกเป็น2มหาทวีปซึ่งส่วนเหนือเส้นศูนย์สูตรเรียกว่ามหาทวีปรอเลเซียส่วนใต้เส้นศูนย์สูตรเรียกว่ามหาทวีปกอนวานามหาทวีปรอเลเซียได้แก่ทวีปอเมริกาเหนือกรีนแลนด์ยุโรปและก็เอเชียส่วนกอนวานาได้แก่ทวีปอเมริกาใต้แอฟริกาแอนตาร์กติกาออสเตรเลียอินเดียและมาดากัสการ์นอกจากนี้ยังมีมหาสมุทรเดียวที่ล้อมรอบมีชื่อว่ามหาสมุทรพันธาราซาที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันคือทวีปอินเดียเลื่อนขึ้นมาอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรติดกับทวีปเอเชียหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีทวีปเลื่อนข้อ 1. รอยต่อของทวีปข้อ 2. ซากดึกดำบรรพ์ข้อ 3. กลุ่มหินและแนวเทือกเขาข้อ 4. การเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็งบรรพการรอยต่อของทวีปถ้าหยิบแผนที่โลกมาตัดพื้นที่ส่วนที่เป็นมหาสมุทรออกแนวชายฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกาและชายฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้รวมทั้งทวีปอื่นๆเหมือนจะเชื่อมต่อกันได้แบบจิ๊กซอว์อาจเกิดจากหลายสาเหตุดังนี้ข้อ 1. อาจเกิดจากการพังทลายของขอบทวีประหว่างการแยกตัวทำให้มีช่องว่างระหว่างรอยต่อข้อ 2. การสะสมตัวของตะกอนบริเวณชายฝั่งนับตั้งแต่ทวีปเริ่มแยกตัวออกจากกันก็อาจจะทำให้มีบางพื้นที่รอยต่อที่ซ้อนทับกันบ้างนิดหน่อยหรือข้อ 3. อาจจะเกิดจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลที่ไม่เหมือนกันในช่วงตอนนั้นกับปัจจุบันไซโนนาทัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีขนาดพอๆกับขนาดหมาป่าในปัจจุบันพบฟอสซิลเฉพาะในทวีปแอฟริกาใต้และอเมริกาใต้ลิสโทซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานกินพืชลำตัวยาวประมาณ1เมตรพบเฉพาะในทวีปแอนตาร์กติกาอินเดียและทวีปอเมริกาใต้มีโซซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานหน้าตาคล้ายกับจระเข้น้ำจืดยาวประมาณ1เมตรพบแค่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาและทางตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้กอสโซฟเทรีนเป็นไม้พุ่มใบเหมือนลิ้นฟอสซิลพบในทวีปออสเตรเลียแอฟริกาใต้อเมริกาใต้อินเดียและทวีปแอนตาร์กติกาสรุปหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ไซโนนาทัสสัตว์เลื้อยคลานบนบกมีโซซอรัสสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืดคล้ายจระเข้พบซากฟอสซิลที่ทวีปอเมริกาใต้และก็ทวีปแอฟริกาเหมือนกันริสโตซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานบนบกพบที่ทวีปแอฟริกาอินเดียแล้วก็แอนตาร์กติกาส่วนกอสโซฟเทลิสเป็นตระกูลเฟิร์นมีเมล็ดและก็สปอร์พบที่ทวีปอเมริกาใต้แอฟริกาอินเดียแอนตาร์กติกาและก็ออสเตรเลีย 3. กลุ่มหินและแนวเทือกเขาพบว่าหินที่มีอายุมากกว่า 2,000 ล้านปีบริเวณขอบตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้และขอบตะวันตกของทวีปแอฟริกาซึ่งปัจจุบันอยู่ห่างไกลกันมากและมีมหาสมุทรแอตแลนติกกั้นกลางแต่กลับเป็นหินชนิดเดียวกันเมื่อนำชิ้นส่วนของทวีปมาต่อรวมกันชิ้นส่วนของเทือกเขาโบราณที่ว่านี้ก็จะประกอบร่างกันเป็นแนวยาวพอดิบพอดีการเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็งบรรพการจากการศึกษาสภาพอากาศบรรพการในทวีปออสเตรเลียทวีปแอฟริกาทวีปอเมริกาใต้และทวีปอินเดียซึ่งในปัจจุบันอยู่ในเขตร้อนชื้นหรือเขตอบอุ่นพบว่าในบางบริเวณของทวีปเหล่านั้นมีหลักฐานรอยครูดแสดงการเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็งบรรพการในช่วงอายุ280ล้านปีและเมื่อนำขอบทวีปมาต่อกันพร้อมกับพิจารณาทิศทางการเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็งบรรพการจากรอยครูดรอยถูบนหินธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ผ่านพบว่าน้ำแข็งบรรพการมีการเคลื่อนที่กระจายออกจากทวีปแอฟริกาไปสู่ทวีปอื่นจึงเป็นสมมุติฐานที่ว่าทวีปดังกล่าวเคยอยู่ติดกันใกล้บริเวณขั้วโลกใต้และมีพืชน้ำแข็งปกคลุม